ครับสวัสดีครับผมนายกิติกร บริบูรณ์กับนายสุพลการเป็นทุนครับวันนี้ผมจะมาเรื่องการศึกษาสัญญาณไฟฟ้าที่ทำจากไมโครวิทนะครับที่มาและความสำคัญเนื่องจากปัจจุบันมีการใช้รถใช้ถนนกันมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คืออุบัติเหตุจากการขับรถยนต์โดยประมาทหรือทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดีซึ่งทำให้ผู้ขับขี่และผู้ใช้ถนนร่วมกันเกิดอาการบาดเจ็บหรืออาการแก่ชีวิตซึ่งอุบัติเหตุโดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดตรงบริเวณที่แยกสถานศึกษาหรือหมู่บ้านทำให้ผู้ขับขี่ที่ไม่ระมัดระวังสิ่งที่ทำให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะได้ตระหนักถึงอุบัติเหตุข้างหน้าที่เกิดขึ้นจึงต้องมีการให้สัญญาณที่ผู้ขับขี่มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นอย่างเช่นสัญญาณไฟจราจรสัญลักษณ์ป้ายก่อนถึงบริเวณทางแยกข้างหน้าเพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ได้ตระหนักถึงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นวัตถุประสงค์ 1. เพื่อเป็นสัญญาณเตือนแก่ผู้ขับขี่ในการใช้รถใช้ถนน 2. เพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบริเวณทางแยกเข้าสถานศึกษาประโยชน์ที่ได้รับ 1. ทำให้ผู้ขับขี่ได้เห็นสัญญาณเตือนและขับขี่รถด้วยความระมัดระวังมากขึ้น 2. ทำให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนบริเวณทางแยกผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ